คุณเคยสงสัยไหมว่าพวกเชฟเขาทำกันอย่างไรรายการฟินปากของเรามี10ไอเดียที่ทำให้ทักษะการนำเสนออาหารของคุณได้พัฒนาไปอีกขั้นเลยล่ะไม่ว่าจะเป็นการเตรียมมื้ออาหารเพื่อสร้างความประทับใจให้กับเพื่อนครอบครัวหรือให้กับคนพิเศษของคุณเคล็ดลับพวกนี้มีประโยชน์แน่ๆถ้าเช่นนั้นเรามาดูกันดีกว่าว่าตัวช่วยพวกนี้มีอะไรบ้างไปกันเลย